สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะช่องแม่กุ้งพากินแบบบ้านๆค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พามากินไข่ปลาค่ะพี่น้องไข่ปลาทะเลค่ะไข่ปลาราดน้ำปลาร้าซีฟู้ดนะคะพี่น้องค่ะมาค่ะอืมนี่น้ำปลาร้าซีฟู้ดค่ะราดลงไปเลยจ้าปลาร้าซีฟู้ดเม็ดกระถินโรยหน้าค่ะพาได้มากินกับปลาร้าย่างค่ะพี่น้องค่ะเป็นมะละสมพักบัวพักแป้นกระหล่ำคั่นใส่กันค่ะแล้วก็พริกหวานหอมหัวดองค่ะพี่น้องค่ะนี่จะเป็นอย่างก่อนมักลิ้นฟ้าลิ้นไหม้เนาะค่ะพี่น้องมาค่ะแซ่บๆน้ำกันก่อนจะกินก็ฝากเพลงเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องแม่กุ้งเด้อค่ะไปเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปค่ะพี่น้องค่ะล้นจาน น้ำจิ้มซีฟู้ดราดไข่ปลาค่ะไข่ปลามีแต่ไข่ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะบ้านเนี่ยไข่ปลาใหญ่ๆยาวๆมาค่ะไปกันเลยมักลิ้นฟ้าลิ้นไหม้เผาหอมดองงามยับแซ่บเพียงตอนใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ
แซ่บมันค่ะพี่น้องค่ะมันเข้มๆนิดนึงเนาะค่ะไข่ป่าใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่อุ้ยเข้ากันคักยั่วๆเลยค่ะหอมดองเฮ็ดเองค่ะเนี่ยเฮ็ดเองดองเองก็จะกรอบๆหวาน
น้ำยำนี่แซ่บคักเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากจะได้ไข่ป่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะไม่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาต้มยำทำแกงได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะหรือว่าจะมาตำใส่น้ำปลาร้าแบบนี้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสามารถกดได้ที่หน้าโปรไฟล์เด้อค่ะพี่น้องค่ะความแซ่บความมันค่ะมันเข้มๆนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะไข่ป่าไข่ใหญ่ๆเลยเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ